สวัสดีครับผมสมัยจริยาครับกับบรรยากาศฝนตกที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับเป็นบรรยากาศข้างหลังผมนี้และเสียงทั้งหมดนี้เป็นเอ่อเสียงฝนตกนะครับบรรยากาศและอุณหภูมิตอนนี้ของอำเภอวังเหนืออยู่ที่21องศาครับผมบรรยากาศเย็นสบายนะครับไม่มีแดดนะครับก็อากาศครึ้มๆฝนถามว่าตกหนักไหมถ้าเทียบกับระดับปริมาณของน้ำฝนแล้วถ้าตกระยะประมาณนี้นะครับอีกสักครึ่งชั่วโมงน้ำคงจะท่วมครับผมที่เป็นแอ่งเป็นลุ่มนะครับเป็นแอ่งของอำเภอวังเหนือก็จะมีพวกหมู่บ้านตำบลวังซ้ายเนี่ยครับเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นตำบลวังเหนือนะครับแล้วก็ลงไปทางใต้ก็จะเป็นดอนแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับทิศทางตรงนี้นะครับฝนตกหนักมากครับผมกับบรรยากาศก็พักผ่อนเย็นตามสบายนะครับไม่มีแดดนะครับผมก็ถามว่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ21องศานะครับราวๆนี้อาจจะลดลงอีกได้นะครับ2-3องศาของบรรยากาศอุณหภูมิตรงนี้นะครับก็สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอวังเหนือนะครับก็จะมีธรรมชาติเป็นน้ำตกนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเขานะครับธรรมชาติพวกเขาก็จะมีถ้ำอุโมงค์นะครับเดี๋ยวรายละเอียดของการท่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำคุณไปในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้บรรยากาศที่ผมมาถึงวังเหนือเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศฝนก็อาจจะเป็นช่วงปลายฝนแล้วก็เริ่มเข้าต้นหนาวนะครับทั่วประเทศนะครับแต่ว่าวังเหนือตอนนี้ฝนได้เริ่มตกมานะครับ 2-3 วันมาละอากาศเย็นมากครับแต่ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับจะเป็นสวนหลังบ้านนะครับก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกน้อยนานะครับลำไยครับผมแล้วก็เป็นไม้ใหญ่ก็คือเป็นไม้สักนะครับไม้ประดู่นะครับก็ปลูกไว้ที่หลังบ้านก็จะมีพวกของกินของจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแต่ถ้าถามว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับพักผ่อนแล้วก็การท่องเที่ยวของอำเภอวังเหนือนะครับก็จะมีน้ำตกวังแก้วเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับน้ำตกวังแก้วน้ำตกทานทองนะครับแล้วก็จะมีถ้ำแต่ละที่ก็จะมีหลายที่ครับในตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ในอำเภอวังเหนือนะครับมีถ้ำแล้วก็สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาก็จะมีวัดศรีเกิดเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมก็จะนำมาเสนอนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับผมสวนหลังบ้านของผมนะครับก็จะปลูกของกินนะครับเป็นบางส่วนก็จะมีพวกผักผลไม้นะครับมีกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยไข่ครับผมก็ลมอาจจะมีรูนิดนึงหรืออาจจะไม่มีแต่ว่าฝนตกหนักมากแล้วก็มีลมกระโชกนิดหน่อยนะครับทำให้น้ำที่กระเด็นมานะครับเปียกช่วงไหล่บ้างนะครับข้างหลังบ้านนี้ผมก็ปลูกสานต่อจากพ่อนะครับคุณพ่อก็ได้ปลูกไว้นะครับก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆบ้างไม้ดู่ไม้ข่าไม้แดงแล้วก็ไม้สักนะครับแล้วก็มะม่วงครับผมมีลำไยนะครับอยู่สวนหลังบ้านครับผมมีส้มมีมะนาวครับมะกรูดครับผมบรรยากาศก็เย็นสบายครับก็นะฝนตกนี้ก็กระเช็นมาเหมือนกันครับตอนนี้ในระดับของน้ำที่ตกมาแรงพอสมควรครับ
ก็ถ้าประเมินแล้วถ้าอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงในระดับของการฝนตกตรงนี้นะครับหมู่บ้านเนี่ยตำบลวังซ้ายอาจจะมีการน้ำท่วมได้นะครับแล้วก็ระดับน้ำนะครับระดับน้ำนี้บอกได้เลยว่าลมพัดมาเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงมากนะครับก็พัดอยู่ในระดับนะครับมะม่วงก็ยังไม่ออกแต่กล้วยนะครับมีกล้วยน้ำว้าครับผมแต่ว่าปลอดสารครับเพราะว่าที่บ้านนี้ไม่ใช้สารไม่มีสารเคมีใดๆนะครับอากาศตอนนี้นะครับไหลลงมานี้น้ำไหลแรงมากครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าฝนตกเนี่ยที่หลังบ้านผมเนี่ยตอนนี้นี่น้ำไหลแรงไหมครับผมครับก็ตอนนี้อำเภอวังเหนือนะครับผมอยู่บ้านแม่สุขเหนือนะครับอยู่บ้านแม่สุขเหนือครับอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับอุณหภูมิตอนนี้นะครับอยู่ที่19ถึง21องศาแต่ตรงที่ผมอยู่นะครับตรงที่ผมอยู่เนี่ยจะอยู่ที่20ถึง21องศาขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ในระดับประมาณครับผม80%นะครับของการตกของฝนแล้วก็ถามว่ามีลมไหมมีครับผมลมผมเนี่ยที่ไม่ถูกพัดเพราะว่าผมได้ยึดไว้นะครับแล้วก็จับไว้ด้วยแล้วก็ไอตัวล่มเนี่ยก็เกาะไว้กับกิ่งไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันถึงไม่โดนลมพัดนะครับจะให้ดูนะครับว่าข้างหลังผมเนี่ยลมแรงไหมนะครับลมแรงไหมบอกได้เลยว่าก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับของลมที่พัดนะครับข้างหลังผมนี่ก็คือมืดครึ้มๆนะครับมองข้างสวนหลังบ้านนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับตรงนี้ที่ลมมันไม่ถูกพัดมาตรงนี้ผมอยู่ใต้น้อยหนามันสวนน้อยหนามันก็เยอะอยู่ครับผมก็ไม่ค่อยพัดแรงมากเท่าไหร่แต่ถ้าผมอยู่ที่โล่งๆเนี่ยลมมันจะพัดแรงนะครับระดับน้ำความแรงของน้ำที่ไหลนะครับสังเกตตรงที่น้ำไหลตัดพื้นได้เลยนะครับก็จะมีลมนะครับใบไม้นะครับเป็นใบกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าที่ปลูกสวนหลังบ้านนะครับอันนี้คือสถานะของลมนะครับแรงของลมนะครับแล้วฝนที่ตกนี้เสียงที่เราได้ยินนี่ก็คือเป็นเสียงของฝนตกนะครับครับผมก็คาดว่าภาคเหนือนะครับหลายๆพื้นที่ครับผมตอนนี้ก็อาจจะมีฝนตกนะครับในช่วงราวๆนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับผมก็เป็นธรรมชาติดีครับก็สวนหลังบ้านนี้ก็ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้นไม้ใหญ่ๆที่เราปลูกไว้หรือว่าเป็นต้นผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ลองกองมะกรูดมะนาวนะครับแล้วก็มะม่วงลำไยน้อยนานะครับกล้วยที่ปลูกไว้นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆก็จะเป็น
ไม้สักไม้ดู่ไม้แดงไม้ค่านะครับก็สามารถทำให้ร่มรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็หญ้าที่ขึ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าหญ้าไม่สามารถที่จะขึ้นได้ในจำพวกที่มันอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับครับฝนที่ตกนี้ก็เสียงจะเป็นเสียงของเสียงฝนตกนะครับก็จะได้ยินว่าตอนนี้ผมที่เดินมาเนี่ยที่เดินมานี้ตอนนี้ทั้งตัวเปียกไปหมดแล้วครับแต่ว่ามีร่มอยู่แต่มันโดยลมที่พัดน้ำนะครับน้ำฝนเนี่ยที่มาโอ้ส่วนหลังบ้านมานี้กลิ่นหอมตอนนี้หอมด้วยน้อยหน่าครับผม น้อยหน่าก็กลิ่นหอมมากเลยครับครับผมเดี๋ยวให้ดูลูกน้อยหน่านะครับเห็นไหมครับครับผมหลังบ้านก็จะเป็นสวนน้อยหน่านะครับพันธุ์นี้จะเป็นน้อยหน่าที่ลอกเปลือกออกเลยนะครับลอกเปลือกออกปุ๊บเนี่ยก็มีแต่เนื้ออย่างเดียวครับผมก็จะมีลูกใหญ่ๆนี้ก็มีนะครับแต่ว่าแฟนคงจะเก็บไปหมดแล้วครับก็เหลือแต่ลูกเล็กๆนะครับจะมีแต่ลูกเล็กๆที่ยังไม่เริ่มสุกนะครับแต่ว่าลูกโตๆใหญ่ๆนี้แฟนเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีบ้างครับมีพวกมะขามป้อมก็มีนะครับก็แวะมาชิมมาทานกันได้ครับเราไม่ได้ซื้อขายอะไรกันครับก็มาเที่ยวแวะเล่นก็ทานนั่งกินกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ซื้อขายกันครับก็ไปมาก็ทักกันได้อินบ็อกซ์มาได้ครับผมว่าตอนนี้อยู่อำเภอวังเหนือแล้วอยากจะมาชิมนะครับมีมะขามป้อมมีลำไยมะกรูดมะนาวครับผมน้อยนากล้วยน้ำว้ากล้วยไข่อะไรอย่างเงี้ยครับมะม่วงก็แวะมานะครับถ้าได้ผ่านทางอำเภอวังเหนือยินดีต้อนรับนะครับก็ยินดีให้เพื่อนที่ได้มาศึกษานะครับเป็นพวกสวนเกษตรนะครับแล้วก็พืชสวนครัวนะครับก็มาศึกษามาเรียนรู้